ค่ะมีพวกกระดานท่านในการเคพีชแนลค่ะแล้วพวกช่วง Color Squishy EP ที่2นะคะก็เมื่อกี้เพิ่งทำคลิป Color Squishy EP ที่1ไปนะคะก็วันนี้ก็มาถ่ายต่อเลยค่ะคลิปแรกยังไม่เอาลงค่ะก็วันนี้ก็จะมาถ่ายต่อเลยนะคะเราจะถ่ายจนครบทุก EP นะคะถ้าไม่ครบก็จะไปต่อพรุ่งนี้ค่ะเราจะถ่ายครบทุก EP ก่อนแล้วก็ค่อยลงคลิปลง YouTube พีเดียนะคะนี่ก็ทำเป็นสีเขียวทั้งหมดค่ะสีเขียวมีน้อยมากถ้าจะมีประมาณ5ชิ้นใช่มี5ชิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกเลยค่ะชิ้นแรกก็จะเป็นบางแผ่นแพนด้านะคะนี่เป็นสกูชี่ชิ้นที่4ในคอลเลกชันเลยทุกมีลมเยอะนะคะไม่ใส่ลมพอถูกนะสโลนิดหนึ่งนะคะชิ้นต่อมาก็จะเป็นนี่เลยค่ะเป็นจัมโบ้โคนไอศครีมนะคะถ้าใส่ถุงซิปล็อกของซันซิปเนี่ยจะบอกทำไมคือมันดรายเรามาคิดปะค่ะจัมโบ้โคนค่ะนุ่มสโลมากชิ้นต่อมานะคะตัวนี้หอมมากเลยนะคะ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นโคมาเฮดบัตนะคะตอนนี้พ่อเราซื้อให้นะคะ ตอนวันที่เราสอบ NT ของป .3 นะตอนนี้เราป .3 จะขึ้นป .4 นะคะ9จะเข้า10แล้วอายุเรานะคะเพราะว่าตอนนั้นเราไปสอบ NT นะคะแล้วเราก็ได้ที่2นะคะเนี่ยค่ะเนี่ย70ได้60กว่านะคะเพราะว่าแล้วก็ได้ที่2นะคะของด้านเหตุผลนะสรุปนิดๆนะคะพ่อเราไปซื้อให้นะคะจริงพ่อเราให้งบ100 บาทนะคะไปซื้อที่ร้านทุกอย่าง20 บาทนะตอนแรกเราไม่เห็นสกุชชี่ไงไม่เห็นเลยแล้วทีนี้แต่ว่าเรารู้นะมันมีแล้วทีนี้เราก็เลยเรียกของอื่นหมด4 ชิ้นแล้วเราก็แบบเฮ้ยสกุชชี่อยู่หน้าร้านเองก็เลยได้มาแค่ชิ้นเดียวนะคะก็ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นมินิมาโรดีเทนบัตนะคะไม่แน่ใจว่าแท้หรือเปล่านะคะแต่ว่ามีแพ็กเกจเขาแท้มากไม่แท้ก็มีโหดมากนี่ก็เก่าแก่แล้วนะคะก็95 บาทก็ถือว่าแพงแต่นุ่มๆนะผมกินขนมปังมากร้อนมากสุดท้ายนะคะจะเป็นนี่เลยค่ะเป็นลูซิโอคัพนะคะแฮกกับบอเชียนมีนาลทอนสวยมากค่ะก็จบไปแล้วค่ะกับ Color Squishy นะคะ EP ที่2ค่ะคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Kids Channel นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ